รื่องของพายุปะบึกนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ติดตามกันมาตลอดทั้งวันนี้แม้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงไปแต่ก็ยังไม่พลาดจะต้องติดตามอีกหลายจังหวัดด้วยใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันยังคงหลงเหลืออยู่นะคะโดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ยนะคะหลายจังหวัดผ่านไปแล้วก็เสียหายขึ้นเป็นจำนวนมากเหมือนกันโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าเป็นพื้นที่แรกนะคะที่เจ้าพายุปะบึกเนี่ยขึ้นฝั่งขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ก็มีการนำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบภัยเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพายุปะบึกในพื้นที่ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้ทุกคนซึ่งทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะส่วนที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็มีน้ำเหนือไหลทะลักเข้าท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะตัวเขตเทศบาลตำบลท่ายางค่ะที่นี่มีระดับน้ำสูง 30-50 เซนติเมตรเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีมวลน้ำไหลมาสมทบอย่างต่อเนื่องด้วยอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณถนนสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงค่ะตรงนี้มีน้ำท่วมขังเป็นระยะทางเกือบ1 กิโลเมตรสำหรับน้ำที่ท่วมขังตามถนนและในซอยต่างๆในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชระดับน้ำได้ลดลงเรื่อยๆหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติได้ภายในวันนี้นะคะขณะที่ทุกหน่วยงานและจิตอาสาก็เข้าไปช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ระดมกำลังมาจากทั่วทุกที่ทางภาคใต้นะคะเพื่อไปซ่อมแซมและกู้เสาไฟฟ้าที่หักโค่นทำให้ไฟดับในหลายพื้นที่ไปดูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะที่นี่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่ลุ่มในพื้นที่ตำบลชนครามอำเภอดอนสักค่ะแต่ว่าระดับน้ำก็ลดลงเรื่อยๆจากที่ท่วมสูงกว่า1 เมตรตอนนี้ลดลงมาไม่ถึง1 เมตรแล้วค่ะและคาดว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ในเร็วๆนี้ส่วนจิตอาสาตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ก็เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ตำบลดอนสักอำเภอดอนสักที่ถูกลมพายุพัดต้นไม้ล้มทับบ้านเสียหายเคราะห์ดีนะคะไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะแล้วก็มาปิดท้ายกันที่จังหวัดชุมพรนะคะเกิดน้ำท่วมถนนสายเอเชีย 41 ค่ะซึ่งเป็นถนนสายหลักของภาคใต้บริเวณสี่แยกปฐมพรตำบลขุนกระทิงในอำเภอเมืองชุมพรนะคะระดับน้ำเนี่ยสูง 40 เซนติเมตรเป็นระยะทางยาวกว่า 300 เมตรเจ้าหน้าที่จึงห้ามรถขนาดเล็กสัญจรส่วนรถขนาดใหญ่และก็รถยกสูงก็ยังสามารถขับผ่านไปมาได้อยู่ค่ะ